สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเชื่อว่าท่านผู้ชมอาจเคยได้ยินเรื่องราวหรือคำบอกเล่าที่ว่าปุ๋ยอินทรีย์นั้นดีกว่าปุ๋ยเคมีและปุ๋ยเคมีนั้นมีอันตรายต่อสุขภาพกันมาบ้างแล้วข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูถึงข้อดีและข้อเสียของปุ๋ยแต่ละประเภทกันครับก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวไอดิลเช่นเคยครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันครับ ปุ๋ยนะครับเป็นสารหรือสิ่งที่เราใส่ลงไปในดินนะครับเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้พืชนะครับยกตัวอย่างเช่นธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมครับให้พืชได้รับสารอาหารอย่างพอเพียงเพื่อที่ทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตงอกงามและให้ผลผลิตที่สูงขึ้นได้ครับโดยปุ๋ยนะครับจะแบ่งออกเป็น2ชนิดใหญ่ๆด้วยกันก็คือปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยอนินทรีย์ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็คือปุ๋ยที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยนะครับรวมถึงมูลสัตว์ต่างๆด้วยนะครับซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ถ้าผู้ชมรู้จักก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดอะไรประเภทนี้ครับซึ่งปุ๋ยหมักก็จะได้แก่ปุ๋ยที่เกิดจากเศษพืชต่างๆเช่นใบก้ามปูนะครับหรือว่าต้นถั่วต้นข้าวโพดสังข้าวโพดอะไรพวกนี้ครับฟางข้าวผักตบชวาเมื่อนำมากองหมักไว้นะครับก็จะเกิดการเน่าเปื่อยและสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยหมักได้ถัดมาก็คือปุ๋ยคอกครับคือปุ๋ยที่ได้จากสิ่งมีชีวิตที่ขับถ่ายออกมานะครับเช่นมูลสัตว์ปัสสาวะของสัตว์ต่างๆนะครับที่รู้จักกันก็จะเป็นอย่างปุ๋ยคอกวัวปุ๋ยวัวใช่ไหมครับปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยมูลไส้เดือนขี้ไก่ขี้หมูขี้ค้างคาวพวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นปุ๋ยคอกนะครับที่มีประโยชน์ในการปรับปรุงสภาพทางกายภาพของดินนะครับเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินถัดมาครับปุ๋ยพืชสดก็คือปุ๋ยที่ได้จากการปลูกพืชบำรุงดินนะครับเช่นพืชตระกูลถั่วครับเมื่อพืชเจริญเติบโตถึงระยะเวลาหนึ่งนะครับเราก็จะไถกลบนะครับในขณะที่พืชยังเขียวและสดอยู่นั่นเองครับซึ่งมันจะไถกลบในช่วงที่พืชกำลังออกดอกเพราะเป็นช่วงที่เหมาะสมแก่การให้ธาตุอาหารมากที่สุดนั่นเองครับถัดมาครับชนิดที่2ปุ๋ยอนินทรีย์หรือปุ๋ยเคมีนั่นเองนะครับก็คือปุ๋ยที่ไม่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตส่วนมากมีอยู่ตามธรรมชาติแล้วผลิตหรือสังเคราะห์ทางอุตสาหกรรมนะครับก็จะได้มาซึ่งแร่ธาตุต่างๆหรือเป็นผลพลอยได้จากโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิดครับผมเพื่อนำมาใช้เป็นปุ๋ยเช่นพวกหินแร่หรือที่เรียกกันว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะเรียกว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยแหละครับโดยสามารถแบ่งปุ๋ยเคมีนะครับออกเป็นส่วนประกอบของธาตุอาหารหรือแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆด้วยกันเนี่ยนะครับก็คือได้แก่ปุ๋ยเดี่ยวและปุ๋ยผสมครับปุ๋ยเดี่ยวก็คือแม่ปุ๋ยนะครับเช่นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักของพืชนะครับก็คือ NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับเป็นส่วนประกอบหลักอันดับถัดมาก็คือปุ๋ยผสมนะครับคือปุ๋ยที่ได้จากการเอาแม่ปุ๋ยหลายๆชนิดมารวมกันเพื่อให้ได้ปริมาณธาตุอาหารหลักของปุ๋ยนะครับตามต้องการเพื่อให้เหมาะสมในการปรับสภาพดินนะครับทีนี้เราไปดูข้อได้เปรียบนะครับของปุ๋ยอินทรีย์กันก็คือปุ๋ยอินทรีย์ก็จะช่วยปรับปรุงดินนะครับให้มีความโปร่งร่วนซุยสามารถอุ้มน้ำได้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเมื่อดินเรามีความโปร่งร่วนซุยนะครับออกซิเจนก็จะสามารถเข้าไปสู่รากได้นะครับไม่ก่อให้เกิดรากเน่านั่นเองนะครับและธาตุอาหารของพืชในดินก็จะมีลักษณะคุณสมบัติที่ดีขึ้นตามนะครับซึ่งเป็นข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่ปุ๋ยเคมีไม่สามารถทำได้เมื่ออยู่ในดินนะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็จะค่อยๆละลายช้าๆปลดปล่อยธาตุอาหารของพืชในระยะยาวเมื่อใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีนะจะส่งเสริมให้ปุ๋ยเคมีเนี่ยออกฤทธิ์มีประโยชน์ได้มากที่สุดนั่นเองครับผมอีกทั้งปุ๋ยอินทรีย์ยังส่งเสริมให้จุลินทรีย์ในดินนะครับโดยเฉพาะพวกที่มีประโยชน์ต่อการบำรุงดินเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับโอเคพูดถึงข้อดีไปแล้วเรามาดูข้อเสียเปรียบของปุ๋ยอินทรีย์กันนะครับก็คือมีปริมาณธาตุอาหารพืชนะครับที่ต่ำกว่าปุ๋ยเคมีครับอีกทั้งยังใช้เวลานานกว่าปุ๋ยเคมีในการปลดปล่อยธาตุอาหารที่จะเป็นประโยชน์ต่อพืชครับและสำคัญตรงนี้ครับก็คือมีราคาที่สูงกว่าปุ๋ยเคมีเมื่อเทียบต่อพื้นที่และน้ำหนักที่ใช้นั่นเองครับแล้วก็หาได้ยากกว่าด้วยครับผมหากพิจารณาในแง่เมื่อต้องการใช้ในปริมาณที่มีปริมาณมากนะครับก็จะเป็นข้อได้เปรียบของปุ๋ยเคมีมากกว่าครับถัดมาก็คือข้อได้เปรียบของปุ๋ยเคมีนะครับก็คือมีปริมาณธาตุอาหารต่อหน่วยเนี่ยของน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างสูงครับใช้เพียงปริมาณเล็กน้อยก็เพียงพอนะครับอีกทั้งยังมีราคาที่ถูกครับเมื่อคิดเป็นราคาต่อหน่วยน้ำหนักของธาตุอาหารประกอบกับการขนส่งและการจัดเก็บก็สะดวกมากกว่าด้วยครับสามารถหาได้ง่ายนะครับ
แล้วก็สามารถหาได้ในปริมาณที่มากด้วยเพราะว่ามาจากกระบวนการผลิตทางโรงงานอุตสาหกรรมนะครับและอีกทั้งยังให้ผลทางด้านธาตุอาหารเร็วกว่าปุ๋ยอินทรีย์ครับแต่ว่าจะไม่มีข้อเสียเลยก็ไม่ใช่นะครับข้อเสียของปุ๋ยเคมีก็มีเหมือนกันครับก็คือปุ๋ยเคมีไม่มีคุณสมบัติในการปรับปรุงสภาพของดินครับกล่าวคือไม่ทำให้ดินนั้นโปร่งร่วนซุยเหมือนปุ๋ยอินทรีย์นะครับอีกทั้งปุ๋ยไนโตรเจนในรูปแบบของแอมโมเนียมนะครับถ้าใช้ในปริมาณมากติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะทำให้ดินตรงนั้นเนี่ยมีความเพิ่มสภาพที่ว่าเป็นกรดได้จำเป็นจะต้องนำปูนนะครับพวกปูนมานอะไรพวกนี้ครับปูนขาวมาช่วยแก้ความเป็นกรดของดินครับอีกทั้งนะครับปุ๋ยเคมีทุกชนิดมีความเค็มถ้าใช้ในอัตราที่สูงนะครับหรือบังเอิญใส่โดนที่โคนต้นไม้นะครับก็จะก่อให้เกิดอันตรายแก่พืชและการงอกของเมล็ดได้จึงจำเป็นต้องใช้อย่างระมัดระวังช่วงแรกเริ่มต้นอ่อนหรือเพาะเมล็ดอะไรพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เลยครับผมทีนี้เรามาดูนะครับความเข้าใจผิดของปุ๋ยเคมีกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างปุ๋ยเคมีนะครับทำให้ดินเป็นกรดปุ๋ยเคมีบางชนิดนะครับมีผลตกค้างเป็นกรดและบางชนิดก็เป็นด่างครับมีปุ๋ยเคมีที่ให้ธาตุไนโตรเจนบางชนิดนะครับเช่นยูเรียแอมโมเนียมซัลเฟตหรือแอมโมเนียมคลอไรด์นะครับที่เมื่อใส่ในปริมาณที่มากติดต่อกันแล้วเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้ดินตรงนั้นนะครับมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นได้ครับโดยเกิดจากแอมโมเนียมจากปุ๋ยนี่แหละครับที่เปลี่ยนสภาพเป็นไนเตรตนั่นเองครับสำหรับแอมโมเนียมที่มาจากปุ๋ยอินทรีย์ก็ทำให้เกิดกรดและดินที่มีค่า pH ลดลงได้เช่นกันนะครับนอกเรื่องนิดนึงครับ pH ก็คือค่าความเป็นกรดและเป็นด่างนั่นเองนะครับโดยถ้าหากอยู่ในตัวเลข7นะครับก็คือค่าเป็นกลางต่ำกว่านั้นจะเป็นกรดและมากกว่านั้นก็จะเป็นด่างครับทั้งนี้หากดินนะครับตรงบริเวณนั้นมีความเป็นอินทรีย์วัตถุสูงก็จะช่วยต้านทานการลดลงของ pH หรือสภาวะที่เป็นกรดได้ดินในประเทศไทยนะครับมีความเป็นกรดเกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องพูดคุยกันนะครับว่าไนโตรเจนทำให้เกิดกรดนะครับมาขยายจนเกินจริงทั้งที่การใช้ปุ๋ยเคมีในบางประเทศนะครับมากกว่าประเทศไทยเยอะนะครับเมื่อใส่ปุ๋ยไนโตรเจนในรูปแบบแอมโมเนียมส่วนหนึ่งก็จะถูกพืชดูดไปใช้งานได้ทันทีมีเพียงบางส่วนเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเป็นไนเตรตและทำให้เกิดสภาวะเป็นกรดนะครับแล้วก็ดินส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีสภาพเป็นกรดซึ่งเกิดจากสภาวะฝนตกชุกและมีการชะล้างของหน้าดินเนี่ยครับสูงทำให้เหลือแคทไอออนที่เป็นกรดมากดินจึงมีสภาพเป็นกรดนะครับแล้วก็ความเชื่อที่ผิดถัดมานะครับก็คือปุ๋ยเคมีทำให้ดินเสื่อมและลดจุลินทรีย์ในดินครับดินในประเทศไทยนะครับซึ่งอยู่ในประเทศเขตร้อนนะครับทำให้ซากพืชซากสัตว์เนี่ยสามารถสลายตัวได้ดีครับจึงมีความเป็นอินทรีย์วัตถุในดินที่ค่อนข้างต่ำการไม่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือใส่แต่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวในระยะเวลานานนะครับจะทำให้ดินนั้นขาดความเป็นอินทรีย์วัตถุ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญนะครับของจุลินทรีย์ในดินการที่ดินมีสภาพอินทรีย์วัตถุต่ำจึงส่งผลให้จุลินทรีย์ในดินนะครับลดน้อยลงโดยทั้งอินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์มีความสำคัญต่อธาตุอาหารในดินนะครับและส่งเสริมให้ดินนั้นมีสภาพที่ร่วนซุยไม่แน่นทึบอย่างที่ได้กล่าวไปขั้นต้นนะครับซึ่งสรุปได้ง่ายๆว่าการที่ดินเสื่อมนะครับก็คือเกิดจากการที่เราซั้นใส่ปุ๋ยเคมีเพียงอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีการเติมปุ๋ยอินทรีย์หรืออินทรีย์วัตถุเข้าไปนะครับและเมื่อฝนตกมาเป็นระยะเวลานานๆนะครับก็จะทำการชะล้างนะครับสารอาหารในดินลงไปทำให้ดินตรงนั้นไร้ซึ่งสภาวะที่เป็นอินทรีย์นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดสภาวะเป็นกรดนั่นเองครับซึ่งจากการชี้นำที่คลาดเคลื่อนนะครับก็ทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่าปุ๋ยเคมีใช้แล้วไม่ได้ผลและเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับทำให้ดินเสื่อมอีกทั้งยังมีราคาแพงทำให้คนทั่วไปกังวลนะครับและเกษตรกรเกิดความไม่มั่นใจซึ่งก็อยากจะเรียนว่าปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีนะครับต่างมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้ทั้งหมดอีกทั้งดินในประเทศไทยส่วนใหญ่นะครับก็มีความเป็นอินทรีย์วัตถุที่ค่อนข้างต่ำและดินอยู่ในสภาพที่มีฝนตกชุกก็ทำให้ธาตุอาหารของพืชนะครับถูกชะล้างสูญเสียไปจากดินได้ง่ายดินจึงมีธาตุอาหารของพืชที่ต่ำและมีความอุดมสมบูรณ์ที่ต่ำนั่นเองนะครับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีจึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมต่อพืชและได้ผลผลิตที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชม
มาจนถึงตรงนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นไว้ใต้ description ด้านล่างได้เลยนะครับผมแบ่งปันความรู้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้กับผมนัดขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดถัดไปครับสวัสดีครับ